Harley Davidson Ion 1,200โมเดลปี 2019 นะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 8,400 กิโลเมตรนะครับคันนี้ของแต่งมีกอง Heavy Builder นะครับผมใหม่ๆสภาพใหม่เลย แล้วก็มีท่อ D&D Bobcat ท่อตัวนี้จะค่อนข้างหดูยากนะฮะ แล้วก็เบิกใหม่นี่ 30,000 กว่า เสียงจะออกทุ้มๆเบสๆรถตระกูลทัวริงคันนี้จูนกล่อง Screaming Eagle แล้วนะครับ จูนกล่องซ่อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้เลยคันนี้รถสภาพเดิมๆมือเดียวรถศูนย์ AS วิภาวดีนะฮะ ระบบของปี 2019 จะเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยมี 2 ชุดนะฮะ ปี 2019 ถ้า 2020 หรือ 2021 จะมี keyless ให้แค่ชุดเดียวจากโรงงานนะครับ แล้วก็คันนี้มี ABS นะฮะ แล้วก็มี Alarm Security